News here on Radio Thailand. We broadcast from FM 88 and related stations nationwide. Turning to our global headlines. Indian police have said that a third woman has defied traditionalists to enter one of Hinduism's holiest temples, stoking tensions after 2 days of clashes that left some 275 people injured. The Sabarimala temple in the southern state of Kerala has been at the center of a prolonged showdown since India's top court overturned in September a ban on women ages 10 to 50 from setting foot inside. Our program in English for listeners in Europe. Radio Thailand's World Service, broadcasting from the Public Relations Department. ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยต่อไปเป็นการเสนอข่าวซึ่งมีหัวข้อข่าวดังต่อไปนี้นายกรัฐมนตรีย้ำทุกหน่วยงานจัดทำงบประมาณโดยคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดที่จะเกิดกับประเทศชาติย้ำโครงการใดที่มีงบประมาณสูงต้องบรรจุไว้ในแผนแม่บทรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยืนยันคสช.ไม่เกี่ยวข้องกับการกำหนดวันเลือกตั้งเพราะเป็นหน้าที่ของกกต.รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยืนยันทุกหน่วยงานระดมกำลังเตรียมความพร้อมรับมือพายุโซนร้อนปลาบึกอย่างเต็มที่พร้อมติดตั้งศูนย์ติดตามสถานการณ์พายุตลอด 24 ชั่วโมงต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมพิจารณากำหนดงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2563 ซึ่งกำชับให้การจัดทำงบประมาณเป็นไปตามกฎหมายทุกฉบับเพื่อให้การบริหารจัดการและใช้จ่ายงบประมาณเกิดประโยชน์สูงสุดโดยให้ทุกหน่วยงานมีการใช้จ่ายงบประมาณ